สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้จะพามาถักโบแบบนี้นะคะจะเป็น2สีนะคะถักง่ายๆและรวดเร็วค่ะสำหรับความยาวก็ประมาณ8 เซนครึ่งนะคะวันนี้จะใช้ไหมพรม4 พาย 2 สีนะคะแล้วก็ใช้เข็มเบอร์4/0หรือ 2.5 มม.อุปกรณ์เพิ่มเติมก็จะมีกรรไกรแล้วก็จะมีกระดุมเอาไว้ตกแต่งโบนะคะหรือใครจะใช้ลูกปัดสวยๆก็ได้นะคะก็จะเอามาวางตรงนี้นะคะเลือกสีตามชอบนะคะแบบนี้นะคะคล้องไหมแบบนี้เกี่ยวเข้ามานะคะแล้วก็ถักโซ่ไป17 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17หลังจากนั้นให้เอามาถัก4กับโซ่แรกนะคะทำให้เป็นวงกลมนะคะแทงไปแบบนี้เกี่ยวเข้ามาเกี่ยวผ่านห่วงในเข็มนี้นะคะจากนั้นทำโซ่12จะเป็นส่วนหางโบนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เดี๋ยวเราจะถักงานย้อนกลับมาด้านนี้แล้วก็วนเป็นวงกลมมาตรงนี้นะคะในส่วนของหางโบก่อนนะคะพันให้ถัก F นะคะทั้งหมด7 ครั้งโดยหลักแรกให้ถักลงในหลักที่4 1 2 3 4โซ่ที่4จับเอาไว้นะคะพันหัวเข็มแทงลงในหลักที่4เกี่ยวขึ้นมามี3 ห่วงพันปลด2 ห่วงแรกเหลือ2 ห่วงพันแล้วก็ปลดอีก2 ห่วงทำทั้งหมด7 ครั้งทำซ้ำนะคะ2 3 4 5 6 7นะคะจากนั้นทำทีในหลักถัดมาในโซ่ถัดมานะคะเกี่ยวขึ้นมามี3 ห่วงพันหัวเข็มเกี่ยวผ่านทั้ง3แบบนี้หลักถัดมาหลักสุดท้ายของหางนะคะหางโบตรงนี้ถัก X นะคะเกี่ยวเข้ามามี2 ห่วงพันหัวเข็มเกี่ยวผ่านทั้ง2 ห่วงก็จะได้หางโบนะคะ1 ข้างต่อไปเราจะถักบนนะคะในการถักในวงกลมนี้เราสอดเข้าไปในห่วงเลยนะคะเราจะไม่ถักลงไปในโซ่แบบนี้นะคะเราจะถักเอาความแน่นเยอะๆนะคะเส้นนี้ถักทับไปด้วยกันเลยจับแบบนี้นะคะถัก X 3 ครั้งนะคะลงในช่องนี้เลยนะคะ1 2 3นะคะต่อไปถักที3 ครั้งพันหัวเข็มมี3 ห่วงเกี่ยวผ่านทั้งหมด1 2 3นะคะต่อไปถักพอ1 คอหรือ F 17 ครั้งนะคะแล้วก็สามารถดันเข้ามาให้เข้าชิดๆนะคะแบบนี้ได้นะคะพันนะคะสอดเข้าไปเกี่ยวเข้ามามี3 ห่วงปลดทีละ1 ครั้งทำทั้งหมด17นะคะ2
3 4 5 6 7 8เราสามารถรูดให้เขาแน่นๆนะคะพื้นที่จะได้พอนะคะเส้นนี้ตัดออกได้เลยนะคะถักต่อนะคะเมื่อกี้8แล้วต่อไป9 10 11 12 13 14 15 16 และ 17ต่อไปถัก T 3 ครั้งเหมือนด้านนี้นะคะแล้วก็ X 3 ครั้ง1 2 3ต่อมาถัก X 3 ครั้ง1 2 3นะคะจะได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วให้ถัก C กับหลักแรกตรงนี้นะคะด้านล่างตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีในตรงที่เราถัก C นะคะเตรียมสีที่2ขึ้นมาเลยนะคะเสียบไว้อย่างนี้ก่อนนะคะเราทำห่วงที่รูดได้นะคะแบบนี้นะคะมัดเงื่อนแบบนี้นะคะห่วงชึกแบบนี้นะคะจะเลื่อนได้แบบนี้นะคะเกี่ยวเข้ามาแทนสีแดงเส้นแรกนะคะเส้นเนี้ยเราตัดได้เลยนะคะเหลือปลายไว้ซ่อนนิดหน่อยประมาณนี้นะคะเอาสีเหลืองแทนเข้าไปเลยนะคะเกี่ยวตรงห่วงนะคะเกี่ยวเข้าไปแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวผ่านห่วงเลยอันนี้เราเสร็จ1ข้างแล้วต่อไปสีเหลืองเราจะถักข้างที่2นะคะเราก็ถักเหมือนเดิมเลยแพทเทิร์นเหมือนอันนี้เริ่มต้นด้วยโซ่17นะคะลายใหม่พวกนี้เดี๋ยวเรามาเก็บทีหลังได้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 และ 17นะคะแล้วเราก็จับมาล็อกห่วงเอาด้านถูกหงายขึ้นทั้ง2อันเลยนะคะระวังบิดนะคะล็อกห่วงกับสีเหลืองเนี่ยหลักแรกโซ่ที่1เหมือนเดิมเลยนะคะเกี่ยวเข้ามาถักซีกับห่วงนี้นะคะอันนี้เราก็จะได้โบชิ้นที่1อันนี้โบชิ้นที่2เราจะถักหางโบของชิ้นที่2กันด้วยถักโซ่12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เราจะถักย้อนกลับมาเหมือนอันแรกนะคะย้อนกลับมาเป็นวงกลมนะคะ F 7 ครั้งเหมือนเดิมนะคะลงไปในหลักที่4โซ่ที่4นะคะอันแรกทำลงไปในหลักที่4 1หลักต่อมา2 3
สี่ห้าหกและเจ็ดต่อไปทีแล้วก็ x ในหลักสุดท้ายของหางนะคะพอได้แบบนี้แล้วนะคะแบบนี้คืออันนี้ด้านถูกนะอันนี้ก็ด้านถูกพอได้แบบนี้แล้วเราจะถักวนกลับมาในวงกลมเหมือนอันแรกเลยคือ x 3 ครั้งนะคะเริ่มต้นอย่าให้โซ่บิดนะคะถักต่อไปเลยจับแบบนี้จับห่วงขึ้นมาแบบนี้สีแดงพับลงไปแบบนี้นะคะพับไปก่อนเราจับสีเหลืองให้ถูกนะคะ x 3 ครั้ง1 2 3เสร็จแล้วถักที3 ครั้ง1 2 3เสร็จแล้วถัก F 17 ครั้งนะคะ1 2แพทเทิร์นใช้ซ้ำกับอันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะคะก็ตอนนี้ถักมาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะให้ถัก C แทงลงไปทะลุ2ชิ้นเลยกับหลักแรกตรงนี้นะคะตรงจุดที่เราวงกลมนะคะจุดแรกจุดที่1นะตรงกลางแทงลงไปผ่านสีแดงด้วยนะคะผ่าน2ชิ้นเลยแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวเอาไหมขึ้นมาถัก C นะคะกับในห่วงนี้นะคะดึงแน่นๆนะคะเสร็จแล้วให้เราตัดไหมเข็มจะเพิ่งเอาออกนะคะตัดไหมยาวเผื่อสำหรับเย็บด้วยนะคะดึงขึ้นมานะคะเดี๋ยวเราใช้เข็มเย็บเก็บนะคะเราจัดรูปทรงให้ดีนะคะให้เป็นรูปโบแบบนี้นะคะค่ะแล้วก็จะเย็บนะคะให้ช่วงที่ไม่ติดเนี่ยติดกันให้สวยงามนะคะช่วงขอบตรงนี้นะคะก็จัดแต่งให้ได้รูปทรงนะคะตรงกลางถ้าใครจะเอาโบมาติดใครจะเอากระดุมมาติดก็ได้นะคะแบบนี้เลือกสีให้สวยงามตามที่ต้องการนะคะแบบนี้นะคะใส่กระดุมไปก็ได้นะคะค่ะแล้วเราก็ถักโบ2 สีเสร็จเรียบร้อยแล้วกับโบง่ายๆนะคะเอาไว้ตกแต่งตามที่ต้องการนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำตามกันได้นะคะแล้วก็รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ